รถชนกันเราเป็นฝ่ายผิดขอใช้สิทธิ์พรบจากรถคู่กรณีได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบขอตอบเลยว่าไม่สามารถใช้ได้ถ้าเราไม่ได้ต่อพรบเราเป็นฝ่ายผิดด้วยค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นไม่เกิน 30,000 บาทเราต้องจ่ายก่อนถึงใช้สิทธิ์อื่นๆได้เช่นประกันสังคมบัตรข้าราชการ30 บาทรักษาทุกโรค